ถนนช่วงพบค่ำนะครับแสงไฟจากรถถนนเปียกฝนลงพรำๆนี่แหละครับบรรยากาศของถนนเส้นตัดใหม่นะครับผมคันนี้สวยแล้วนะสวยงาม